รอก่อนครับอย่าเพิ่งน้องพลอยตัดก่อนมันยากเอามือออกพี่พานถอยยากทุกคนต้องหลบนะพลอยนะโอ้เฮียของเฮียอยู่นี่อันนี้ของเฮียก่อนไปโอเคเอาน้องโอเคค่ะน้องมีสั่งด้วยน้องอ่ะน้องโอเครอน้องด้วยนะน้องบอกว่ารอด้วยอ่ะน้องมาแล้วน้องมาแล้วอ่ะไปโอ้โหอ่ะไปเลยไปไหนกันไปนู้นเลยไปเร็วไปดิไปเลยโอ้โหกักกูอ่ะไม่มีแล้วน้องอยู่นู่นน้องไม่อยู่นี่ก็จะค่อมๆหน่อย